คุณภูมิใจที่ไม่มีใครเกลียดไหมผมไม่นะการไม่มีศัตรูไม่ได้แปลว่าคุณเก่งมันแปลว่าคุณยังไม่กระทบใครเลยการไม่มีศัตรูไม่ใช่รางวัลบางทีมันคือสัญญาณอันตรายเพราะถ้าคุณยืนจุดเดิมพูดในสิ่งที่ปลอดภัยคิดในกรอบที่ทุกคนสบายใจแน่นอนจะไม่มีใครต่อต้านคุณและก็จะไม่มีใครจดจำคุณเช่นกันคนที่ไม่มีจุดยืนคือคนที่เป็นอะไรก็ได้เพื่อให้ทุกคนพอใจและสุดท้ายเขาก็ไม่มีตัวตนถ้าคุณเลือกจะเติบโตคุณต้องยอมรับแรงเสียดทานโลกไม่เคยเปลี่ยนเพราะคนที่พยายามทำให้ทุกคนสบายใจจงแข็งแกร่งขึ้นยืนให้ชัดพูดให้ตรงไม่ต้องโอทุกคนไม่ต้องขอโทษที่คุณมีความคิดที่แตกต่างเดินไปในเส้นทางของคุณแม้ไม่มีใครตามมาอย่างน้อยคุณก็ไม่ทรยศความคิดของตัวเองถ้าคุณยังเลือกยืนอยู่ข้างตัวเองกดติดตามไว้